สวัสดีครับทุกคน เหตุเกิดจากว่า ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ เพิ่งดูซีรีส์จบ สวัสดีดังโงดีมากครับ นี่คืออะไรดีครับไลฟ์นี้ไม่ใช่อะไรครับ คือ มาให้ทุกคนปลอบนะครับ ไปดู คือวันนี้ดู EP 6ซ้ำไป2 รอบแล้ว รู้สึกสงสารหมอกมาก ก็เลย อยากไลฟ์มาให้ทุกคนปลอบพี่หมอกหน่อย อันนี้ไม่นับตอนจบ ไม่นับ EP ไม่นับซีนจบ EP นี้ สวัสดีครับทุกคน ขอปลอบตัวเองก่อน โอเค หรือต้องให้ผมปลอบทุกคนแทน สวัสดีน้ำตาล โอ้โหจูบกันแบบกรรมการอึ้ง จิกหมอนช้ำ นอกจากซีนจูบแล้ว ซีนที่เธอเหยียบฉันก็คือ เหยียบจริง แล้วคือถ้าอยู่ในซีนก็คือจะเห็นหน้าว่านี่เล่นเจ็บจริง ก็คือเหยียบจริง เจ็บจริงนะครับ ไม่ใช่อะไรคือซีนจูบอะคือโจทย์มันก็คือ ก็เขาบอกเรามาว่า จูบเพราะว่าสงสารใช่ไหม เราก็ต้องอ่ะทำไงก็ได้เพื่อที่จะแสดงความรู้สึกของเราให้เขารู้ว่า เราชอบเขาจริงๆนะ โดยที่ไม่ต้องพูดแล้วอ่ะ จังหวะนั้นคือ หมอไม่ต้องพูดแล้ว แล้วก็คงคิดว่า ช่วงเวลานั้นก็คงเป็นแค่โอกาสเดียวที่หมอกจะสามารถทำได้แล้ว ถ้าปล่อยผ่านไปก็มันอาจจะไม่มีวันนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นแกนหลักของหมอกเลยก็คือ ฉันจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว ถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยออกมาเป็นประมาณนั้นนะครับทุกคน ซีนนวดใช่ไหมซีนนวดอ่ะ เราชอบทำได้แบบก็คือน้ำตาลชีเหยียบจริง แล้วคือเราอ่ะ ตัวเราก็ตึงอยู่แล้ว ใช่ ตัวผมมันจะค่อนข้างตึงอยู่แล้ว แล้วคือเส้นเอ็นมันแบบ มันแข็งอ่ะ เส้นเอ็นมันค่อนข้างแข็งอ่ะเหยียบแล้วมันก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยไปนวดอยู่แล้วไงพอเจออย่างนั้นทีก็ สุดยอด เข้าเส้นทุกเส้น หนูแก่หรือเปล่าไม่อ่ะแก่ก็ได้ ขอหน้าเด็กพอ ครับผม สวัสดีครับพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็เป็นพี่สาวเอ็นที่น่ารักมากๆนะครับ อยากร่วมงานด้วยกันบ่อยๆ สอน มีคอนเทนต์ได้วยแหละ ขอบคุณครับ พี่หมอสอนล้างหน้าหน่อย ตรงนี้ตั้งแต่เข้าวงการมา สอนล้างหน้า นักแสดงไปเยอะมากนะแบบมีเวลาเห็นนักแสดงเขาแต่งหน้าแล้วก็ล้างหน้าชอบแบบล้างหน้าผิดๆเนี่ย คือหลักการล้างหน้าง่ายมากทุกคนก็คือปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น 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 แค่นั้นเลย จนรู้สึกว่ามันสะอาด แต่ว่าไม่ต้องตอนลงสำลีก็คือไม่ต้องกด แค่แตะแล้วก็ปาด แตะแล้วก็ปาด แค่นั้นเลย ใช่ ส่วนตอนใช้โฟมล้างหน้าก็แค่
หาโฟมล้างหน้าที่ใช้แล้วมันไม่หนืดหน้า แล้วก็ตอนถูหน้าก็แค่ถูเบาๆแค่ลูบๆครับแค่นั้นก็สะอาดแล้ว คือล้างหน้าจริงๆอ่ะหน้ามันไม่ต้องหนืด คือหน้ามันแค่จะลื่นๆแค่นั้นมันก็ถือว่าสะอาดแล้ว ถูกต้องล้างจริง ล้างไปแล้ว นี่คือ อันนี้คือหน้าสดนะครับบางคนอันนี้คือหน้าสด คือผมก็คือเวลาผมกลับบ้านมาผมจะล้างหน้าก่อนอันดับแรกเลย คือล้างเครื่องสำอางล้างอะไร แล้วก็ปล่อยปล่อยหน้าสดไปก่อนแล้วก็พออาบน้ำแล้วค่อยหลังอาบน้ำค่อยทาครีม ที่เห็นนี่คือหน้าสดนะครับ Hi, international fans. I hope you enjoy the last Twilight EP 6. I like this EP very much and hope you enjoy. Yeah. ทุกคนน่าจะนอนกันไปหมดแล้ว หรือไม่ก็ติดอยู่ที่ดาดฟ้าไม่ลงมาคุยกับผม ซีเหรอ เอ้าโอ้โหมาพอดีเลย จะมาคุยกันหน่อยไหมล่ะ ไอเดย์ไหนอะเดย์น้อยมาคุยกับบิ๊กหมอกแล้ว เดย์เดย์ไปไหนอะน้องเดย์น่าจะติดอยู่ที่ดาดฟ้านะครับยังไม่ลงมาครับเอ้ามาแล้ว ยังไม่นอนเหรอ โอ้ย มันไม่ได้จะหอาบนะลับเลยตามันไม่ได้อาบปลือแล้วเนี่ยฮะตาปลือแล้วเนี่ย โอเค โอ้โหตาตอนไม่ได้สว่างอยู่อะอะไรตอนะน ยังไม่นอนยังไม่นอน เดี๋ยวขอเดินไล่ดูแท็กแป๊บนึง ยังยังดูแท็กอยู่เลยเออเป็นไงเฮียก็คือแอดูแท็กดมินจิมฮะ แอดมินจิมเป็นพีวีทอยครับก็คือแอดมินก็คือขยันทำงานมาก ต้องบอกพี่ถาหน่อยว่าให้เพิ่มเงินเดือนให้ สุดๆเอาไงอ่ะว่าอยู่ที่ดาดฟ้าแล้วจะลงมาวันไหนดีก็ต้องรออาทิตย์หน้าเลยดิกว่าจะลงเนี่ย อะไรเหรอ อาทิตย์หน้าเลยไอ้อะลงพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงค้างไว้ก่อน เขาให้จอดรถ20 บาทนี่เอาใหญ่นะเสียค่าที่จอดเรากะจอดเลย อาทิตย์จอดค้างเลย เหมาเลย เหมาถึงอาทิตย์หน้าเลยเออโอ้ไหนอันเมนอ้าวผู้กำกับอุ้ยเขาก็ พุ่งกับอ้าวอ้าวเรียกมาเลย มีคนนอนไม่หลับอีกคนนึงเฮียชวนพี่ออฟมายัง หืม
ชวนพี่ออฟมาดิ หาชื่อแกไม่เจอหรอก อ้าว คอมเมนต์ แกหายยังอยู่ ไม่ ยังอยู่ จะเข้ามาหรอ อืมนี่ แกจะเข้ามา มาแหละมาแหละ คุยกัน2 คนก็ได้ ได้โหยามตีละครั้งแล้ว นี่คือน้ำตาลก็ยังไม่หลับเลยเนี่ย เอ้าแม่ยังไม่หลับอีกเหรอโอ้โห ดึกอยู่นะตี 1ละ เขาบอกว่าพี่ซีเล่นดีมาก โอ้ยสาธุครับ ขอบคุณครับแม่ คือเราต้องชวนน้ำตาลเข้ามาไหมเนี่ยหรือว่ายังไง ชวนมาดิ ชวนน้ำตาลมาก็จะไม่ได้นอนนะดิ ยาว ก็จะ แม่ คุย เรา ยาว ยาวเออกวนอีกแล้วแม่กวนอีกแล้วสาธุอะไรเอ่ยไม่ใช่พระค่ะ แม่เขาจะนอนแล้ว แอบสปอย EP ต่อไป EP ต่อไปมีโลเคชั่นเดียวเลยครับ คือดาดฟ้าครับ ทั้ง EP เลยครับ ด่านฟ้าบ้าไม่มี เอ้ ไม่ ย ใช่ไม่ใช่ หรือ ไม่ ว่า ใช่ ออกไปออกไปก่อน เดี๋ยว แล้ว นะ สปอยหลบ ป้าไปทะเลวะ ฮะ ใช่ปะไปทะเลวะหรือไม่ใช่ ไปทะเลใช่ไปทะเล ใช่ไปทะเล ไปทะเล แล้วก็พี่หมอกพาเดย์ไปเล่นเจ็ตสกี เอาใหญ่ละเอาใหญ่ละ ที่ก็ไม่จริงดิโอ้โห พี่ออฟมาหลุดสปอยด่านะ ไม่เป็นไรพี่เขาสปอยเราก็นัดกันถ่ายพล็อตใหม่ไปเลย หลบสปอย เฮ้ยแต่ต้องมาลุ้นนะ EP หน้าน้องเดย์กับปิ๊กหมอกอุ้ยแต่แอดมิน GMMTV ไม่นอนนะไม่นอนจริงนะอันนี้ ใช่ นอนดึกอยู่เด้อ คืออยากให้คนหนึ่งเข้ามาคือมาร์คแต่มาร์คน่าจะหลับไปแล้ว หลับแล้ว อืม ถึงบ้านกี่โมงนี่ ผมเหรอเฮียโอ้ยประมาณพอดูเสร็จประมาณ4 ทุ่มกลับถึงประมาณ5 ทุ่มอ่ะ5 ทุ่มกว่า อ๋อดูกับพี่อ๊อฟเหรอ ใช่ก็นั่งดูกับพี่ออฟต่อเรื่อยเลย เจินโรแมนติกท่องไว้ปึ๊บตอนนี้สวมหมวกงำๆค่ะพี่ออฟบอกโอ้ย อยากได้รองเท้าปะทอง ไม่รองเท้าปะทองเขาไม่ได้ขาย คือเขาไม่ได้ทำมาขายแบบสั่งหมายถึงว่าเขาไม่ได้ทำผลิตออกมาแล้วขายอ่ะคือเขาให้พรีออ เป็ เด น อร์ พรีออเดอร์นี่พรีออเดอร์ปะ ใช่ พรีออเดอร์ คือถ้าคุณน้ำตาลอยากได้ก็ต้องไปพรีออเดอร์ครับขนาดผมก็ยังต้องพรีออเดอร์เลย เอาไปกี่คู่นะสั่งไปกี่คู่นะ7 คู่ ผมสั่งไป7 ใครก็รบกวนนะครับ อีกสัก7 นี่ไงพรีออเดอร์ทาง GMM Shop GMTV Shop แล้วของเราได้กี่คู่อ่ะถามแอดมินเลยแล้วของเราก็ได้กี่คู่อ่ะ พิเศษด้วยเหรอ ของพิเศษเลย สิทธิพิเศษของเราก็คือรองเท้าที่เราใส่ถ่ายแล้วแหละที่ อ๋อ
เอาไปแล้ว เอาอันที่ใส่ถ่ายก็ได้ไม่ติด เอามาเลย เฮ้ยมีคนบอก10 แถม 1ได้ไหมเดี๋ยวถ้าจัด 10 โปร แถม 1 จะยุ่งเอานะ เออ โปร10 แถม 1จริงนี่คุณจะยุ่งเอานะ ลำบากละ อยากเห็นห้องนอนผมเหรอพี่อ๊อฟอยากดูไปทำไมครับ อุ้ยแบบอีกอุ้ยน่ารักอ่ะ ห้องนอนผมเหรอ แบบบิ๊กอยู่ข้างล่าง งับไว้ก่อนดีกว่า ดูนี่ให้เลยค่ะเดี๋ยวโอ้ยแต่ดีใจนะคนเขายังไม่นอนกันนะเนี่ย เข้ามาดูเยอะเลย อ๋อใช่ใช่ใช่คนละเวลากันเออ อ้าวไอ้มาร์กมาว่ะ มากมากฮัลโหล Can you speak Chinese นี่ฮาวนี่ฮาวมา หมอไอ้หมอไอ้นี่ เฮ้ย เอาเลยเหรอ หมอให้สปีก 我爱你โอ้ตอนนี้หิวข้าวมาก เหมือนกินไปตอนเย็นแล้วแบบมันไม่อยู่ท้องว่ะเฮียมันหิวเองอะ ถ้าเป็นแฟนคลับซีก็จะบอกว่าซีจะอิ่มกี่โมง โอ้โหมัน มันไม่อิ่มเลยดิ มันกินแล้วมันก็หิวอยู่เลย ทุกวันนี้ซีชอบถ่ายสตอรี่กับข้าวอาหารที่บ้านตลอด ตอนเช้าไง คือกินกี่คนกับข้าวนั้นอ่ะ อ่ะที่บ้านผม5 คนป้าม้า น้องผมแล้วก็พี่สาวผม เพราะนั้นคือกิน5 คนใช่ปะ ใช่5 คน หมดไหม หมดตลอด ไม่ค่อยเหลือ กินหมดตลอด ผมกวาดไง ก็คือถ้าเฮียจะไปกินด้วยก็คือต้องเพิ่มอย่างแน่ มาน ดิ อน ต้องเพิ่มแน่นอน ไม่พอหรอก ถ้าเฮียกินอ่ะ ไม่พอแน่นอน แต่ชอบซีนหนึ่งไว้ฮะซีนที่เฮียหลอกว่าแบบ จะไปดินเนอร์กัน2 คนอะแล้วแบบคลิกออกมาเจอออกัสอะโอ้โหซีนนั้นคือแบบ เฮียเจ็บจีจริงอันนั้นอะ น้ำตาลหยุดก่อนไหมหิวก็เอามะละกอมากิน กินแล้วค่ะ กินหมดแล้วค่ะ บ้าหมด ป เหร อ อก ไม่กินไป2 ลูกแล้ว กินไป2 ลูกแล้วปอกให้แม่ปอก แล้วซีกินหมดก็คืออุ้ย ยังไม่หมด โทรศัพท์ตกเลยอะไรกิน10 ลูก ยังไม่หมด ก็คืออยู่น่ะไหนวะไอ้มาร์กจะจอยเหรอ ไหนเฮ้ยเฮียยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ ยังได้ชวนมาเข้าไม่ได้วะเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลตัวเหลืองโจร ขออนุญาตให้ความ ไม่ รู้ ข นิ นาด ดนึง นั้นแม่ ถ้าตัวเหลืองจากการรับประทานผลไม้หรือว่าผักที่มีสารแคโรทีนเนี่ย ไม่ต้องเข้าครับ คุณแค่หยุดรับประทาน ตัวคุณครับคือมาร์กจะเข้าหรือมาร์กจะไม่เข้า อืม
เจแปนิสมาด้วยเจแปนิสตอนนี้3 จะ4แล้วป่ะ เออตี 3:11โห for Japanese fan I think you should go to sleep right now it's 3 a.m. for you มาร์คคุ ไหนวะมาร์คมันกด ดูสิ กดกดชวนไลฟ์มาร์คไม่ได้วะหรือว่าซีต้องกดวะ ผมกดเหรอแอดไง หรือ ไอ้ ว่า มา มา ร์ค ร์ค มึงต้องขอเฮียไป หรือมาร์คต้องรีเควสวะมันกดไม่ได้อะนี่เหรอ as moderator เหรอ ใช่ไหม ใช่ อ๋อเฮียต้องกด ผมกดไม่ได้ can turn off ขอแล้วครับ ไม่เห็นขึ้นเลย เฮียไปดูรีเควส มีเควสอยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างปะมันอยู่ตรง อ๋อ ขวาเนี่ย เจอแล้ว ฮัลโหลโบ ฮัลโหล สวัสดี 3,422 คนนะครับผม ส เดี๋ยว วัสดีคนนอนดึกนะฮะ ทรงผมนี้คือเป็นทรงผมที่อาบน้ำแล้วหรือยัง อาบแล้ว อาบ เฮ้ย ไม่ถึงผมอาบแล้วจะนอนแล้วมันต้องอาบ เฮ้ แล้ ย วสิ ดีจังวะ แต่หัวมันฟูอ่ะเดี๋ยว ผม หนัก แบบ กว่าเดิมเป็นดูเป็นอัลปาก้าไปเลยทีนี้หน้ามาสเตอร์แล้วกันตรงหน้ามาสเตอร์ ผมมันยังเท่อะ เออ ยังไงอ่ะ เรามาคุยถึงคุยเรื่องอะไรกันอยู่เรื่องซีรีส์กันอยู่ปะหรือว่า คุยเรื่องมะละกอเมื่อกี้ ไอซีกินหมดยังมะละกอ กูกินไป2 ลูก ยังกินไม่หมด แล้วเป็นไง ถ่ายไหม โอ้โห ตอนเช้า ไหลจูดเลย ไม่ต้องมาถ่ายเถ กู อะ กูวิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะ ถ้าผมจะ พูดเลย แล้วอ่ะ ออกสื่อก็ต้องพูดว่าถ่ายหน่อย ถ้าดู2 คนก็ไอ้ดีครับแต่อันนี้ก็แบบถ่ายหรือยังมาสุภาพนิดนึง จุด เอ้ยแต่ว่าผมดู EP 6อ่ะ ตอนแรกอ่ะ ผมดูเคยพี่ออฟมาสปอยให้ผมฟังว่า EP 6กับหวานฉ่ำใช่ปะผมก็นั่งดู6/1 6/2มันหรือโดนหลอกแล้ววะ หรือว่ากูโดนพี่ออฟหลอกวะ6/1แต่ว่าตัวละครโอมเข้ามา มันไม่ได้แบบรำคาญตัวละครโอมนะ แต่มันกลับเห็นมุมน่ารักของตัวละครหมอกอะหมายถึงความแบบ หมายถึงว่าหมอก หมอกมันจะมีความแบบ ใจกว้าง ผู้ชายที่แบบมาดเยอะปากแข็งอะไรเงี้ย แต่พอแบบโดนที่แบบของที่แม่งแบบเอ้ยหรือกูจะเสียของที่กูชอบไปจริงๆวะมันก็จะมีความแบบห่วงในแบบหมอกอะที่แบบ มันจะกระจี้เดียวมันแบบว่า อาการมึงมันแบบอย่างเงี้ย อืม ก็แต่พอดูมันไปหวานตอนแบบ EP แบบ/4ก็คือ4/4ถูกไหม ใช่ ใช่ อารมณ์ จ้ะ คืออารมณ์แบบพี่ออฟทำคนดูดิ่งมาทั้ง EP อ่ะ เขาดูอยู่ปะ ตบเขาขึ้นดาดฟ้า เอางี้ ดู เขาเป็นคนแบบเนี้ยแหละ คือถ้าผู้กำกับคนอื่นพูดว่า EP นี้หวานฉ่ำก็คือเปิดมา1/4ก็หวานน่ารักเลย แต่พอเป็นคุณนพนัทพูดเนี่ย กว่า เอาไม่ จะ ลึกหรอก ให้อ่ะ คือเรียกว่ากว่าจะให้นะ ต้องแบบยืดจนถึงจะจบอยู่แล้วถึงจะแบบเอาไปสักนิดนึง
แบบเอาไว้สักติ่งหนึ่งก่อนจะไปแล้วกันอะไรเงี้ย มาร์คแต่ซีนสุดท้ายไม่ได้ติ่งเลยไง ไม่ติ่งเลย ก็ให้เยอะ แต่ว่าหมายถึงว่าเขาเขาเป็นนักธุรกิจปะอันเงี้ยถ้าดูในเชิงนักธุรกิจเลยนะ นี่คือดีมานด์และซัพพลายที่ดีนะ ชอบ เอาให้อันก่อน นี่คือดีมานด์และซัพพลายเลยนี่คือการตลาดเลยนะ เออ ถ้าเทียบ ใจ เป็น มัน รองเท้าปลาทองคือ สมมุติว่าคนอยากได้รองเท้าปลาทอง100 คน แล้วปล่อยมาขายแค่5 คู่ อะไรแบบนั้น ถูกไหม คือถ้าเป็นอารมณ์คนดูอ่ะ สมมติดู6/1 ถึง6/3แม่งเฮือกแล้วแม่งเฮือกอ่ะ พอแบบ6/4ปุ๊บแม่งฮือ ไม่หายใจคือคนเหมือนจะจมน้ำอ่ะ คือกำลังจะจมอยู่แล้ว แต่เหมือนแบบจังหวะสุดท้ายกำลังจะตายอ่ะ คนแบบยื่นมือขึ้นมาฟุบดึงทืดอะไรอย่างนั้น นี่คือนพนัท หรือไม่คือตายไปแล้ว แต่ว่าปั๊มหัวใจจนขึ้นมาใหม่ เอางี้พี่อ๊อฟลมจะหมดปอดเอา แต่ว่า ถือว่า ตอน กูไม่อยู่นะ ตอนที่ พี่อ๊อฟบอก กูดูรอบแรกอ่ะ อืม มึนเลยมึนเหมือนพอจบแล้วอ่ะ หลังจากจบ EP แล้วอ่ะมึนไปอยู่ประมาณ3 นาที ทำไมอ่ะ มันใจมันเต้น มันไม่รู้จะพูดอะไร มันแบบตึก อุ๊ย ตอนหมายถึงว่าหมายถึงตอนดูหรือตอนที่เล่น ตอนผมดูสิ ตอนวันนี้ ตอน วันนี้ดูไง ฉากไหนที่ทำให้รู้สึกว่าใจเต้นที่สุด ฉากสุดท้ายไง ตอนฉากสุดท้าย อ๋อ หลังเสร็จปุ๊บอะมันพอจบปุ๊บอะใจมันยังเต้นมันยังไม่หยุดอะมันยังไม่ฮาร์ทเรทมันยังไม่ลง ไอ้ยาผมลงได้เลยปะหรือไงผมสามารถกดกากบาทข้างบนได้เลยปะยังอยู่ ใช่ เนี่ย ไม่ได้จะ อ๋อ ไม่ได้จะพูดเพื่ออะไรแต่ ไม่ ว่า ไม่จิ้น อันนี้คือพูดในว่าซีรีส์ คือ แต่ว่าเมสเสจดีมากเลยอ่ะ EP เนี้ยเมสเสจที่แบบสื่อแบบโคตรดีเลยอะมีมึนออกไลน์เลยค่ะ ย้อนดูหลังไลน์กันได้ น่ะฉากที่มึงเล่นก็คือมึงเล่นละเอียดดี กูชอบมากตอนตัด เอางี้ EP นี้ออกฉากเดียว เพราะว่า แต่ออกมาแล้วหล่อเลยนะ ออกมาแล้วหล่อเลยนะ เพราะไนท์ค่าตัวแพง เอางี้พูดเลย ไนท์ค่าตัวแพง ออก ชอบ ออกนิดนึง มาก ไม่มึง แต่ถ้าตัวแพง มึง พอ จะ นิดนึง ออก1 ซีนมึงอัน ผมเอางี้นะ ไม่ว่าซีรีส์เรื่องไหนที่ผ่านมาทั้งหมดอะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ ผมโฉบมาทุกหมายถึงว่าจะเป็นตัวแบบโฉบเข้ามา จะไม่ได้อยู่ในแบบในเส้นเรื่องแต่จะโฉบเข้ามาแต่ว่าไม่สำคัญ เออ มันจะโฉบไปเนี้ย ทุกเรื่อง ก็คือคุณทำงานแบบนักธุรกิจเหมือนกัน อยู่แล้วดีมาสปาย ธุรกิจ แต่บางที เข้าก็คือ ก็อยากได้สภาเยอะๆบ้าง บางที ก็ บางทีก็อยากมีรูปโพสต์กับเขาหลายๆรูปใน1 EP บ้าง ทีนี้แม่งจะไปโพสต์ฉากนั้นก็คุณก็เห็นแต่ฉากเดียวแล้วก็จะโพสต์อยู่ฉากเดียวทำไมวะก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่โพสต์ก็ได้วะ รอก่อนพี่ไนท์เดี๋ยวพี่ไนท์ได้ทำงานละอีกแป๊บ เดี๋ยวพี่นายทำงานแน่ พี่ไนท์ทำงาน ๆแต่ว่าคีย์เมสเซจอันหนึ่งคือ ต่อให้ไม่มีผมในฉากนั้น แต่พอใจพูดถึงพี่นายว่าบ้านนี้หน้าตาดีทั้งบ้าน เออ ย้อนเขาเรียกว่าย้อนไปถึงการเขียนบทเลยในบทนี้ที่พอใจจะพูดออกมามึงกับกูวิชชั่วดีแน่ๆไม่งั้นคนเขียนบทไม่สามารถจะเขียนอันนี้ลงมาได้นะถูกไหม จ้า ไอซีไปกับกูหน่อยสิถ้ากูพูดงี้กูดูมั่น สา คน มารถ เดียวนะ ก็ถูก แต่พอกูไปดูว่าพอฉากนั้นอ่ะ มันมีฉากเขินนิดนึงว่าตอนที่ไอพอใจบอกว่าบ้านนี้เขาหน้าตาดีทั้งบ้านเลยเนาะแล้วไปแคบหน้าหมอต่อใช่ปะทุกงานตอนนั้นอ่ะ คนก็เลยบอกว่าพูดถึงพี่ชาย แล้วบอกว่าบ้านนั้นหน้าตาดีทั้งบ้าน ก็จะมีหน้ากูลอยมาหน่อย หน้ากูจะลอยมาแล้ว แต่กล้องไปรับหน้าหมอต่อ แล้วคนดูคิดว่าไง หน้ากูต้องไปเทียบกับหมอแล้วทีเนี้ย จบแล้ว แอบการ คืออย่างน้อยอ่ะใส่ภาพจินตนาการให้กูแบบเป็นสโลว์หล่อๆมาในหัวพอใจก็ได้ ทีนี้จบเลย อดเกิด
ไหนจะเกิดโดนหมอกคุมกำเนิดซะงั้น ไหนคุณพาคิน อะ น้ำตาลบอกว่า พอใจต้องไม่สวยกูยังเล่นไม่ได้เลย หนูเป็นตัวเองสุดๆ น้ำตาลเล่น ไอซีมมึงต้องพูด มึงจะนั่งดูโจกถูไม่ได้ ไม่ชอบดู เอางี้ ไม่ ถามเดี๋ยวเป็นแบบคนสัมภาษณ์ให้ คุณซีครับคุณชอบ ซีนไหนในเรื่องนี้ที่สุด ผมหมอ ถ้าให้พูดคือชอบ2 ซีนก็คือซีนจบกับซีนที่พี่หมอเขาออกมาปกป้องเรา ตอนที่ออกัสมันผลักเราออกจากตอนจูบเรา เพราะ รู้ หม สึ อก ว่าแบบ อื มัน ม แบบมันอิมแพกมากเลยอ่ะ มันเขาเรียกว่าไงอะหมอมันเป็นตัวละครที่ถ้าพูดถึงเป็นคนที่ใจกว้างพอสมควรเลยนะ ที่เขาจะแบบให้ใครสักคนเข้ามาแบบ เจอเดย์ได้มาแบบคุยกับเดย์จริงๆ แล้ว อ่า พี่หมอก็แบบ เปิดรับเขาเข้ามา แต่ว่าออกัสดันทำแบบนั้นกับเดย์มันเลยเป็นสิ่งที่ทริกเกอร์ให้พี่หมอแบบ โอ้โหแม่งต้องออกมาปกป้อง อันเนี้ยชอบอันนี้ชอบ มันมีช็อตหนึ่งที่เห็นหมอกอ่ะ แล้วคือผมก่อนที่ผมจะดูอีพีเนี้ย ผมดู อืม เรื่อง อืม จูจูตสุไคเซ็นก่อน ที่เป็นแอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะ อ่า แล้วมันจะมีในเรื่องเนี้ยมันคือการกางอาณาเขต อืม ซึ่งอ่ะ พอมาดูหมอกต่อ ตัวหมอกอ่ะมันไปลิงก์กับแอนิเมะว่าทำไมเวลามีออกัสอยู่อ่ะ ตัวหมอกแม่งกลางอาณาเขตตลอดเวลาเลยตั้งแต่อีพีแรกเลยนะตั้งแต่เปิดประตูให้ออกัสจะเข้าปีนมาละกลาง อยาก อาณา รู้ เข ว่า ต อันนั้นนะผมเล่นเอง เอาอันนั้นพอไว้เหรอที่ อันนั้น ที่เท้ากันอ่ะ อันนั้นผมพอ จริง ไว้ เหรอ ผม เฮ้ เล่น ย เอง เอาเหรอเอ้ยอันนี้ไม่รู้ อันนี้คิดว่าบท จริงถามพี่ออฟดิอันนั้นผมเล่นเอง เพราะว่ามันดูเป็นคาแรคเตอร์ ของ มัน หม เป็น อก หมอก ได้ หมอก การ มี ใช้เท้า ตอน กัน แร อะไร ก อย่างเงี้ย ตอนแรกผมจะเอาเท้าแบบพาดแบบหมายถึงว่าไม่ได้แค่เหยียบพื้น อ๋อ น่ะ จะเหยียบ อ่า กำแพงอีกฝั่ง แต่เท้ามันไม่ถึง ขาไม่ถึง ไม่แต่ว่าถ้าเอาเท้าถีบอ่ะ มันจะดูแบบ มันจะ อ่ะ ห้าว มันจะเกินไปในชีวิตจริงมนุษย์คงไม่แบบ ใช การ ่ เจอหน้าคนที่ไม่ชอบคงไม่แสดงออกขนาดนั้น อืม ใช่ แต่ถ้าเป็นซีรีส์ก็คือได้เลยนะ สมมุติเท้าถีบถึงปึ๊กกล้องแคบเลยสโลว์จากเท้าขึ้นมาสโลว์ขึ้นหน้า แล้ มั วน ก็ จะ พู ปั้ ด น ว่า อะไรสิอย่างนั้นอ่ะ อะไรนะ มันจะปั้นเท้าเกิน ปั้น หน้า เลยซีรีส์เกาหลีต้องสโลว์เพราะหน้าหมอหล่อยแล้วใช้ได้ ปึ๊กขึ้นมาปึ๊บ สโมกขึ้นมา มีสโมกหล่อๆลมปลิวเบาๆและมีคำพูดหนึ่งว่า อย่ามายุ่งกับคนของกูจบ แต่ ซีพูดหน่อย แต่วันนี้พี่โจดูพี่โจชอบพี่หมอกมากเลยนะ พี่โจ พี่ พั โจ กนะ โจอะ ไม่ ฮะ พี่โจอัดจบ โจโจทำออลิเฟนไลฟ์ไม่เคยมาดูรัฐไวไลท์จิมมี่ซีโอม โจโจไปทำไม ไม่แล้วก่อนซีเขินมาก แก๊งออลิเฟนด่าเช็ดเลย โจโจเรื่องนี้นะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ เขาชอบน้องโอมเขาชอบน้องโอม เราชอบโอมเหรอ่ะเอ้ยแต่ว่า เออ โอมขอพูดถึงโอมอันนึง อืม มันมีฉากหนึ่งที่เข้าไปหน้าออกัสตอนที่หมอกเข้าไปแล้ว มันบอกว่าเนี่ยก็คือแผนของคนที่ยืนข้างๆ แล้วมันจะมีกล้องไปแคบหน้าโอม ตอนในแบบมันเหมือนแบบในร้านที่มันมืดหน่อยไอโอมมันหล่อมากเลยนะแบบหน้ามันในไฟที่มืดอ่ะมันหล่อมากเว้ย เหมือนหน้าคล้ายๆเหมือนตอน EP 5 ที่มาตอนร้านเหล้า ใช่ก็มันอยู่กับความมืดแบบแสงที่มันมืดหน่อยอ่ะแบบนิดนึงมัวๆแบบมันมีความแบบเฮ้ยแม่งแบบคมแบบหล่อมากอะไรเงี้ย อืม ได้ อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งตอนที่หมอพูดว่าอันนั้นผมแม่งแบบผมแม่งจ่อยแบบไม่รู้ผมในฐานะดูแบบฐานะคนดูนะตอนที่บอกว่าจะพาไปดินเนอร์ เสร็จปุ๊บพอไปโผล่ที่ร้านอ่ะ แล้วก็แบบพามาเซอร์ไพรส์โอเค ตอนแรกเข้าใจเขาสงสัยไปเซอร์ไพรส์แต่คำที่เป็นไดอะล็อกที่หมอพูดว่าแบบ พ่อสื่อเหรอ หูคำว่าพ่อสื่อแม่งแบบโคตรหมายถึงว่าผมฟังแล้วแม่งแบบ
เจ็บอะเจ็บตามตัวละครหมอกอะตอนแรกอะเอ็นดูหมอกมาตลอดแบบหึงแบบน่ารักอย่างเงี้ยแต่พอพูดว่าเป็นพ่อสื่อแล้วตอนนั้นซีนมันส่งไปที่โอมแบบโหเฮียสงสารตัวละครแบบ ถ้าหมอกเป็นเพื่อนเราก็คงแบบมึงกลับเถอะแบบพอเหอะมึง แบบมันสงสารจนแบบ มึ เจ็บ ง อะ พอเหอะ อืม และไอเดย์ก็ไม่ได้แบบสวยขนาดนั้นนะมึงหาใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเพื่อนเรา ไอเดย์ก็ตาใสเกินเล่นสวยผมยาวถึงเชียงใหม่นู่นแบบโอ้โหไม่รู้เลยผู้ชายเขาลุมจีบแบบโอ้โห แก้ต่างหน่อยสิเรา เอา เงียบอย่างเดียว พู ให้ ดหน่ เขา อย เราจะเงียบอย่างเดียวให้เขาดันได้ไง ไม่เราอะพี่หมอกเขาชอบเรา เราก็ต้องมีอะไรดีอยู่แล้วอะจริงไหมเราต้องพูดอย่างนี้ก่อน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวที่ทำให้พี่หมอกรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้แม่งใช่ว่ะ แบบเขาดีว่ะเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวพี่หมอกหรือเปล่า แล้วสิ่งนั้นคือ บอกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเฉลยค่ะ โอ้ งั้นก็คือเงินเดือน 55,000 เพราะว่าเงินและทองเท่านั้นที่ knock everything มอกอยู่เพราะสิ่งนี้เท่านั้นโอ้ยแต่ EP นี้ดีมากแบบ โดยรวมแบบมันโอเคมากเลยไดนามิกของซีนแต่ละซีนที่แบบค่อยๆเล่าเรื่องอะชอบมาก อันนี้ผมบอกไว้เลยว่า อันนี้เราอาจจะไลฟ์ฟันดึกคนดูอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่3,700 คนก็ถือว่าเยอะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ไม่รู้ว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน บางคนอาจจะยังไม่ได้ดู Last Twilight ภาพไหนไม่เคยลืม ใช่ นี่เรากำลังพูดถึงซีรีส์ซึ่งตอนนี้ออนแอร์มาถึง EP 6 แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่แบบ คุยเรื่องอะไรกันทำไมดูสนุกจังก็ ถ้าอยากคุยกับเรารู้เรื่องหรือแบบรู้สิ่งที่เราพูดก็อยากให้ลองไปเปิดใจดู Last Twilight ภาพไหนไม่เคยลืม ได้ที่ไหนคุณซี ทาง GMM 25นะครับ ทุกวันศุกร์20:30 แล้วก็ดูพร้อมกันได้ที่ YouTube GMM TV ครับผม ถ้าสมมติจะดูย้อนหลังเนี่ยย้อนหลังตอนเนี้ยสมมติจะไม่เคยดูจะไปดูย้อนห ดู ลัง ย้อนหลังเลยก็คือเราสามารถกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็เข้าไปในช่อง GMM TV นะครับ ก็สามารถไปดูได้ซีรีส์ Last Twilight ครับ ก็สามารถไปดูได้เลยครับผม อ้าวนี่คนบอกพิธีกรลงเธออย่าแซวนะ ฉัน ฮะ ต้องขายของให้เพื่อนฉันเนาะ สกิล อย่าแซวกัน สกิลเขาถึง เดี๋ยว ต้อง พี่ออฟ มี ข ช่อ อง เอา กลับไปกินโรตียุทธยาไปสิ พี่ออฟเอางี้ ถ้าไปบ้านน้ำตาลในดีขออย่างเดียวอย่าเร่งกันเข้าใจไหม อะไรก็ได้ค่อยๆพูดอย่าแบบมาร์คหรือยังมาร์คหรือยัง อย่าเร่งกันนะ มันจะเดี๋ยวผิดใจกัน นี่GMTV เขาบอกว่า Last Twilight Series EP 6 อันคัดเดี๋ยวเขาพิมพ์ว่าอะไรได้ทาง YouTube GMTV ใช่ก็ ได้ครับ คือ หมอพูด คือตอน EP 1 ถึง EP 4 มั้ง คือมันประมาณแบบ 40-50 นาทีอ่ะ พอ 5-6 แบบเริ่ม EP ละชั่วโมงเนี่ยแบบพอไปดูในช่อง 25 มันแบบมันตัดไปเยอะอยู่ ใช่ตัดเยอะหมายถึงว่าซีนที่ผมเล่นวันเนี้ยถ้าออนช่อง25นะวันนี้นะไม่เห็นหน้าผม ถ้าออนช่อง25นะ จริงเหรอ ผมไม่ได้ค่าตัวนะ จริงเหรอ ใช่เพราะว่าซีน ฮะ ที่คุยกับหมอคือตัดออกนะ เฮ้ย เอาเหรอ ว่าขนาดนั้นเลยโอ้ใจร้ายว่ะ ใจร้ายนะซีนเดียวนะอันนี้พูดถึง คน เอา มันจะ งี้ไนท์น้อยใจทั้งในเรื่องและชีวิตจริง อันนี้ส่งถึงคุณนพนัทหรือแบ็กออฟของเรานะ จะตัดขนาดตัดแล้วตัดอีกนะ แต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าตัวละครไหนมันแบบ ยังไม่สำคัญในอีพีนี้ แล้วก็ยังหมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะมาหลังจากนี้ เพราะคนก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไนท์ถึงน่าสงสารจังทำไมสตอรี่ที่มันเกิดก่อนหน้าไนท์กับเดย์มันคืออะไรอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปเหมือนตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องของออกัสตอนนี้มันเหมือน5 กับ 6เนี่ยของออกัสถูกป่ะแล้วมันก็เริ่มมันจบแล้ว ขี้คายทีละ คอนฟ lict นี้มันจบแล้ว ใช่ ไปก็ไปออกัสปะ EP ถัดไปก็คือพี่ไนท์จะมากลายเป็นมือที่ 3 แทน จบ เพราะพี่ไนท์แอบรักหมอกมานานแล้ว รู้ไหม ลิกปี คุณไม่รู้แล้วสิระหว่างที่ดูแลหมอกดูแลเดย์เสร็จ คุณนอนไม่รู้เรื่อง นอกซีนอะ ไน วันที่ ท์จ้างอีก150,000 บาท ดูแลไนท์ส่วนตัวหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป โอ้ย คุณไม่รู้หรอกคุณหลับไปแล้ว วันนั้นที่บอกว่าขอบ้านเนี่ยหมอกขอนอนบ้าน
แล้วก็ขอพี่นายเรียบร้อย แล้วเดย์ก็มาดูออกพอเดย์กลับไปนอนปุ๊บหมอกลืมตาแล้วยิ้ม หมอกลืมตายิ้ม เดินไปอีกห้องหนึ่ง คุณไม่รู้อะไรหรอก คุณก็ได้แต่ไม่รู้เรื่องเล่นสวยไปนี่ ไม่สวยแต่รวยมาก จ้างหมอกได้สบาย ไปเรื่อยแหละอ่ะ EP 7จะเจอกับอะไรบ้างหมอ EP 7สปอยแบบ ไม่แบบนิด EP 7 อืม ประโยคเดียวพอ คือ ล่อลูกชนแค่นั้น ลูกล้อลูกชน ลูกล่อลู เอา กช ละ น อ๋อ เพราะว่า จูบไปแล้ว แล้วทีนี้ สมมุติว่า อันนี้แบบว่าผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็คิดใน มึงต้องสร้างพล็อตใหม่มาให้คนดูตอนนี้เว้ย อ่า สร้างพล็ อั อน ต นี้ ให คิด ม่ ในแบบชีวิตจริงนะ สมมติเป็นผู้กำกับ จูบ สมมุติว่าขี้คายคอนฟ lict เสร็จปุ๊บมาจูบกันปุ๊บต่อไปนี้ มันจูบกันโดยที่เราไม่ได้สื่อสารอะไรกันเลยมันคือการกระทำแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งเคลียร์ว่าสุดท้ายแล้วจริง ๆ เรารู้สึกอะไรกันอยู่ แล้วถ้ารู้สึก จะคุยกันต่อไหม แล้วเราจะจีบกันแบบไหนดี อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะ อันนี้ผมแค่พูดเปรยๆว่าถ้าผมเป็นผู้กำกับผมอาจจะทำอะไรแบบนี้ แต่พี่อ้อเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกเดี๋ยวเขาก็ ไม่เอาเดี๋ยวเรายังมีอนาคตที่ผูกไว้ให้เขาอยู่เราอย่าไปพูดอะไร เดี๋ยวอนาคตมันจะเปลี่ยนทิศ นี่กูเงียบจุบเลยเนี่ย อ้าวน้ำตาลก็ดูอยู่แล้วไม่เข้ามาเลยมั้ง น้ำตาลบอกจะนอนแล้ว เพราะวันนี้เขาไปออกกองมา เดี๋ยว เหนื่อย ไป เลย แล้วง่วงอ่ะ โอเคได้ตี 1:30แล้ว ได้ ขอบคุณทุกคนหน่อยซี คุณนุก ครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ 3,575 คนก็ฝันดีนะครับ ทุกคนขอให้อยู่บนดันฟ้าต่อไปนะครับ เราค่อยไปลงอาทิตย์หน้า แล้วก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับ EP 6 มากๆด้วยเพราะว่ากระแสค่อนข้างดี ที่แบบให้ทุกคนให้การสนับสนุนมากๆ อันนี้เราก็ครึ่งทางแล้ว อยู่กันต่อจนจบนะครับ อยากให้ทุกคนแบบติดตามเรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบคอนฟ lict แค่นี้มันจะจบแล้ว แต่ว่ายังมีอะไรให้ทุกคนติดตามอีกเยอะมากๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่แบบทุกคนช่วยกันปั่นกระแสช่วยกันปั่นแบบเทรนให้พวกเรานะครับ พวกเราในฐานะนักแสดงทุกคนดีใจมากๆที่ทุกคนเริ่มสนใจซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆครับผม มาร์ค อืม แม่ถามว่าซีสรุปเลือกใคร พี่มาร์คหรือแม่นอตอ เลือกใครเอางี้ตอนแรกจะนอนแล้วเห็นจิมมี่ซีไลฟ์ก็อยากมาคุยด้วย แต่ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้ไปตามเรียนมหาลัยมาเยอะมากแล้วมันเหนื่อยมาก แต่ก็เห็นจิมมี่ซีก็เดี๋ยวเข้าไปคุยด้วย แต่น้ำตาลคือแค่ทำงานเหมือนกันมันก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ไม่มาเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมซี เลือกทั้งสองคนได้ปะ จบ งั้นมึงโดนคนเดียวเพราะกูจับมือกัน กูโดนลุมอีก โอเคน อนกันดีกว่าพวกเรา บ๊ายบาย บายหมอ บ๊ายบายครับ เจอกัน เจอกันครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ